Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุนเศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเธอจะมาจากที่ใดรู้ไว้เธอคือคนสำคัญเสมอรู้ทันทีว่าเธอต้องการใครสักคนผ่านทางวกวนขอให้เธอมาพักลงสักนาทีสิ่งใดๆอาจจะสดใสเมื่อเราได้พบกันในวันนี้สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอเมื่อฉันมีความหวังและเธอมีฉันอยู่ใกล้ๆเมื่อไรจะมองหาวันนี้มาเข้าสู่การแถลงข่าวของเรานะครับเราจริงๆเราธีมเราเนี่ยก็คือเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคมแต่ในส่วนของเราเติบโตยั่งยืนเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังว่าในแง่ของผลงานทางด้านการเงินเนี่ยเรามีการพัฒนาแล้วก็เติบโตมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่เรื่องของ asset นะครับถ้าจำได้ผมมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับเรามีสินทรัพย์อยู่ 2.4 ล้านบาทตอนนี้เป็น 2.7 ล้านบาทนะครับเรามีเงินฝากนะครับตั้งแต่ 2.08 ล้านตอนนี้มี 2.3 ล้านบาทนะครับในแง่เงินฝากของไตรมาสแรกก็คงทรงๆอยู่นะครับส่วนเงินกู้นะครับเราเติบโตจาก 1.92 ล้านแล้วก็เป็นแบงก์แรกที่มีสินเชื่อทะลุ2 ล้านบาทตอนนี้ในช่วง3 เดือนแรกเราก็เติบโตมาประมาณสัก 50,000 กว่าล้านนะครับก็เป็น 2.16 ล้านบาทนะครับส่วน NPL นะครับเราปัจจุบันสิ้นปี 2.81 นะครับตอนนี้ 2.83 นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ5แบงก์ใหญ่นะครับเส้นสีฟ้าก็คือ 3.27 ล้านบาท3.27% นะครับส่วน SFI มี average เมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 4% นะครับส่วน efficiency ratio นะครับก็เรียกว่าประสิทธิภาพในการทำงานนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็คือ5แบงก์ใหญ่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยธนาคารออมสินเรามี efficiency ratio ก็คือเอารายได้เอาต้นทุนหารด้วยรายได้นะครับถ้ายิ่งตัวนี้ยิ่งน้อยแสดงว่าเราประหยัดต้นทุนหรือทำกำไรได้เปรียบเทียบกับต้นทุนได้ดีขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าธนาคารออมสินเนี่ยเราจาก 53.35% ก็คือมีต้นทุน53 ล้าน53ก็มีรายได้100ตอนนี้เรามีต้นทุนเพียง46.03 เทียบกับรายได้100นะครับสิ่งที่เราทำกำไรได้มากขึ้นเนี่ยเราบริหารจัดการทางฝั่งของต้นทุนนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยเรามีการบริหารจัดการต้นทุนเนี่ยเทียบเคียงกับแบงก์พาณิชย์ขนาดใหญ่คือจริงๆเราดีขึ้นจนดีกว่าในช่วงไตรมาสแรกนะครับคือแบงก์พาณิชย์อยู่ที่ 46.75 แต่เราอยู่ที่ 46.03 นะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าออมสินทำไมกำไรมากขึ้นนะครับส่วนกำไรนะครับกำไรก็จะเห็นว่าเราเติบโตตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยอัตรากำไรอยู่ประมาณ 22,000 นะครับปี57อยู่ประมาณ 22,200 กว่าล้านแล้วก็ปี58ก็ตั้งหลักได้แล้วก็เริ่มเติบโตปีหนึ่งก็มีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 4-5,000 ล้านต่อปีนะครับจากการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ตะกี้เล่าให้ฟังนะครับจนปัจจุบันเฉลี่ยแล้วเราก็กำไรอยู่ประมาณ 31,000 ล้านนะครับส่วนไตรมาสแรกเรากำไรอยู่ประมาณ 6,000 ล้านแต่ต้องบอกว่าอัตรากำไรเนี่ยเราจะไปเติบโตเอาช่วงครึ่งปีหลังมากกว่า
นะครับส่วนเงินที่เราส่งคลังนะครับคือธนาคารออมสินไม่เคยใช้เงินของรัฐเลยแต่ส่งเงินเข้าคลังนะครับในช่วงแค่4-5 ปีนี้เราก็ส่งไปประมาณ7-8 หมื่นล้านแล้วนะครับแต่ตลอดช่วงที่ธนาคารออมสินตั้งมาเนี่ยคิดว่าส่งเงินเข้าคลังน่าจะเกือบ200,000 ล้านแล้วนะครับปัจจุบันเราส่งเงินเข้าคลังเป็นอันดับที่4นะครับโดยที่ปีที่แล้วนะครับผลประกอบการปีที่แล้วเราจะส่งเงินเข้าคลังประมาณ 20,054 ล้านนะครับจากกำไร 30,000 ล้านเนี่ยท่านหารเอาเองว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียภาษี average เนี่ยเราเสียภาษีไม่ใช่เสียภาษีเราส่งเงินเข้าคลังประมาณ 55% ของกำไรสุทธินะครับซึ่งถ้าเทียบกับแบงก์พาณิชย์เขาส่งเสียภาษีแค่ 20% ของกำไรนะครับเราก็เป็นรองอันดับ1ก็คือกองสลากนะครับสลากกินแบ่งอันดับ2ก็เป็นปตท.อันดับ3เป็นกฟผ.นะครับอันดับ4เป็นเรานะครับต่างกันอยู่แค่200 กว่าล้านนะครับแต่ต้องบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าเกือบจะเป็นโมโนโพลีแล้วก็เกือบโมโนโพลีนะครับแต่ธนาคารออมสินต้องแข่งขันกับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับปีนี้เราก็ส่งเข้าคลังปีหนึ่งเราจะส่งเข้าประมาณ2 ครั้งนะครับครั้งนี้ปีที่แล้ว20,054 ล้านตอนนี้ควอเตอร์แรกเราส่งไปแล้วประมาณ 7,268 ล้านนะครับซึ่งก็จริงๆก็อยู่ในอันดับ3อันดับ4ของรัฐวิสาหกิจ50 กว่าแห่งนะครับที่มีกำไรแล้วส่งเงินเข้าคลังนะครับสิ่งที่เราเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกำไรและตัวเลขต่างๆนะครับแต่จำนวนลูกค้าก็เติบโตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ยเราต้องบอกว่าเรามีลูกค้าอยู่ประมาณ22 ล้านคน30 กว่าล้านบัญชีนะครับแต่อัตราการใช้อิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับเราตั้งเป้าไว้ปีนี้นะครับว่า 80% transaction ที่เกิดขึ้นกับธนาคารออมสินจะเป็น transaction ที่เป็น electronic transaction นะครับแต่ตอนนี้นะไตรมาสแรกเนี่ยเราสามารถทะลุ80ไปแล้วนะครับเป็นประมาณ 82% คือ transaction ต่างๆไม่ว่าจะฝากจะถอนอะไรต่างๆนะครับเป็น electronic transaction ถึง 82% นะครับทำไมถึงเติบโตมากนะครับก็เพราะว่าจากการที่เราเปิดโมบายแบงกิ้งที่เราเรียกว่าไมโมมาเพียงไม่กี่ปีนะครับจริงๆเมื่อปี58เราเปิดมาไม่กี่เดือนเราก็มีลูกค้า 300,000 รายพอปีต่อมาก็มีประมาณ1 ล้านรายแล้วปีต่อมาก็เป็น 2.2 ล้านรายปีต่อมาก็เป็น 4.5 ล้านราย 4.6 ล้านรายแล้วก็ปีนี้แค่ไตรมาสแรกเราก็มี 5.5 ล้านรายนะครับเรียกว่าเราตั้งเป้าแล้วก็เติบโตดับเบิลทุกปีนะครับปีนี้เราตั้งเป้าไว้8 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้เราจะมีพอร์ต8 ล้านซึ่งไตรมาสแรกเราก็เติบโตประมาณ1 ล้านรายนะครับดังนั้นเนี่ย8 ล้านรายเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับอันนี้บอกหลายๆที่นะครับปีหน้าเราจะเป็น16 ล้านรายนะครับแต่ผมอยู่ช่วยครึ่งปีนะครับตอนนั้นผู้บริการคนต่อไปต้องมาทำต่อนะครับครับก็จะบอกว่าถ้าเกิดเรามีลูกค้าที่ใช้โมบายแบงกิ้งเอาแค่ทะลุประมาณ 12-13 ล้านรายเนี่ยเราก็จะมีผู้ใช้โมบายแบงกิ้งมากที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ประมาณอันดับ3อันดับ4แล้วจากการที่เปิดมาเพียงไม่กี่ปีนะครับจริงๆเราดูแลกลุ่มลูกค้ามากจริงๆนะครับมากไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าฐานรากนะครับกลุ่มลูกค้าฐานรากก็จะประกอบด้วยทั้งผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้มีหนี้นอกระบบสินเชื่อประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือนโยบายรัฐต่างๆนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ของธนาคารที่เราดูแลนะครับรวมทั้งในกลุ่มนี้ก็อาจจะมีกลุ่มข้าราชการอยู่ในนี้ด้วยนะครับส่วนกลุ่มที่2เป็นกลุ่มลูกค้าบุคคลนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่เด็กผู้ที่เป็นนิสิตนักศึกษานะครับแล้วก็ผู้ที่จบใหม่ที่เรียกว่า first jobber
แล้วก็ผู้มีรายได้น้อยผู้มีรายได้ปานกลางแล้วก็ผู้มีรายได้สูงผู้สูงวัยนะครับอันนี้ก็จะไปอยู่ในกลุ่มของลูกค้าบุคคลกลุ่มลูกค้าบุคคลเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็คือชนกับธนาคารพาณิชย์คือกลุ่มนี้นะครับส่วนกลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่มลูกค้าธุรกิจและภาครัฐก็จะมีตั้งแต่ลูกค้าที่ค้าขายเป็น small SME จนถึงลูกค้าขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปตท.การบินไทยการไฟฟ้าเซ็นทรัลกลุ่ม CP กลุ่มของคุณเจริญหรืออะไรต่างๆลูกค้าที่เป็น listed company ก็จะอยู่กลุ่มนี้นะครับแต่ตอนนี้เราก็จะเริ่มที่จะเข้ามาช่วยเหลือกลุ่ม SME มากขึ้นอย่างที่เรียนไว้ว่าเราเพิ่มจากศูนย์สินเชื่อ18ศูนย์เป็น82ศูนย์ตอนนี้เราครบสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็จะเห็นบทบาทธนาคารออมสินทำเรื่องของ SME มากขึ้นนะครับถ้าถามว่าทำไมเราต้องทำ SME ด้วยก็เนื่องจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านดร.สมคิดจารุศรีวิทักษ์เนี่ยท่านก็อยากให้ออมสินเข้ามาช่วยปล่อยSME นะครับถ้าลำพัง SME Bank เนี่ยก็จะมีการปล่อยสินเชื่อเพียงไม่กี่หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งก็ไซส์ของธนาคารที่จะผลักดันให้ SME ควบคู่กับทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็คงจะจำเป็นจะต้องใช้ขนาดของธนาคารออมสินเครือข่ายของธนาคารออมสินซึ่งมีถึง 1,065 สาขาแล้วก็มี82ศูนย์ทั่วประเทศในการปล่อยสินเชื่อ SME ซึ่งเราคงจะมุ่งเน้นกลุ่มที่เป็นรายเล็กนะครับประมาณ30 ล้านลงมาเป็นหลักนะครับพูดถึง3กลุ่มนี้นะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าสัดส่วนพอร์ชั่นประมาณคนละ30 กว่า%นะครับก็คือเท่ากับว่าแต่ละกลุ่มเรามีสมมติสินเชื่อ2 ล้านบาทเนี่ยก็กลุ่มหนึ่งประมาณ6 แสนกว่าล้าน6 แสน 7 แสนล้านในแต่ละกลุ่มนะครับก็กระจายตัวเป็นแบบนี้นะครับครับตอนนี้เนี่ยเรามาดูนิดนึงว่าตอนนี้ลูกค้าของธนาคารออมสินเนี่ยอย่างที่ตะกี้เรียนไปนะครับว่าลูกค้าเราเนี่ยถ้าดูผิวเผินเนี่ยเราเป็นลูกค้าอยู่ในต่างจังหวัดเราเป็นลูกค้าที่อาจจะมีรายได้น้อยอาจจะมีความรู้หลากหลายตั้งแต่รู้น้อยจนถึงรู้มากนะครับก็ไม่น่าจะใช้อิเล็กทรอนิกส์ transaction เยอะแต่ตอนนี้เราไปถึง 82% ของ transaction ที่เกิดขึ้นกับธนาคารออมสินนะครับซึ่งก็เกิดเป็นลักษณะเดียวกับแบงก์พาณิชย์แหละก็คนก็จะเข้าสาขาน้อยลงนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยในการที่จะนำพาธนาคารออมสินไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราจึงมีเป้าหมายหลายด้านมีเป้าหมายในเชิงธุรกิจก็คือคล้ายๆกับแบงก์พาณิชย์ที่เราเรียกว่า traditional banking เนี่ยนะครับก็คือทำธุรกิจรับฝากเงินปล่อยกู้หรือทำธุรกรรมต่างๆคล้ายๆแบงก์พาณิชย์นะครับซึ่งก็ยังเป็นอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งเราเรียกว่า digital banking นะครับซึ่งตอนนี้เราก็พยายามพัฒนาให้คนหันมาใช้ทางด้าน electronic channel ให้มากที่สุดนะครับหรือเราพยายามจะทำให้เป็น My Life My Digital Bank คือเราจะเป็นแบงก์ดิจิตอลแบงก์ของลูกค้าทุกคนนะครับซึ่งเข้าไปอยู่ในชีวิตของลูกค้านะครับตลอดช่วงชีวิตเขาไม่ว่าทำอะไรก็จะนึกถึงเราก็จะผลักดันว่าจริงๆ anywhere anytime anyone เนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการทางการเงินผ่านดิจิตอลแบงก์ของธนาคารออมสินได้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมี customer journey ให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าออมสินแล้วเนี่ยจริงๆก็เทียบเคียงหรือปัจจุบันก็สามารถที่จะใช้คล้ายๆกับธนาคารพาณิชย์แต่ในกลุ่มที่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยกับใช้โมบายแบงกิ้งเยอะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติอยู่ในแม่สายแม่สอดต้องข้ามภูเขามาแบงก์เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาละเขาสามารถโอนเงินทำธุรกรรมได้ดังนั้นกลุ่มพวกนี้กลับเป็นลูกค้าที่เยอะของเรานะครับอันนี้รูปแบบของสาขาก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยความทันสมัยในเชิงของสาขาเนี่ยเราก็ดูเทียบเคียงกับแบงก์พาณิชย์นะครับแต่เราก็เดี๋ยวจะมีสาขาประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าโซเชียลบรานช์นะครับให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีทั้งสาขาที่อยู่ในห้างมีสาขาที่ดูแลเวลนะครับเป็นเหมือนกับศูนย์ที่ดูแลลูกค้าที่มีรายได้สูงนะครับเราก็จะมีเครื่องสาขาที่ไม่ต้องมีพนักงานเลยเรียกว่า Digitized Solution นะครับก็จะมีเครื่อง ATM ADM แล้วก็ VTM นะครับ VTM ก็เป็นเหมือนกับ Virtual Teller Machine นะครับก็สามารถคุยกับเซ็นเตอร์ได้นะครับตอนนี้เนี่ยภายในปีนี้เราก็จะมี20แห่งนะครับลูกค้าของเราเนี่ยถ้ามาติดต่อแบงค์นะครับในอดีตเนี่ยก็คนก็พูดว่าถ้าจะฝากจะถอนก็หมอนไปด้วยนะครับเพราะงั้นแปลว่าไปทำธุรกรรมที่แบงค์จะนานนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาเครื่องมือในการที่ให้ลูกค้าไม่ต้องรอคอยนานนะครับเราสามารถที่จะมีคิวสมาร์ทคิวนะครับที่จะสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถจองเวลานัดล่วงหน้าได้ถึง5วันด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมากดคิวที่สาขานะครับแล้วก็แต่ถ้ามาถึงสาขาแล้วมีคิวเยอะเราก็สามารถยิงจองคิวแล้วก็ไปเดินเล่นก่อนได้นะทีนี้มาดูเรื่องของการใช้ชีวิตที่บ้านเนี่ยนะครับเราก็คือ MyMo ของเราเป็นที่รู้จักแต่เราอยากเรียกว่าเป็น My Life by Digital Bank นะครับก็คือเราจะเป็นแบงค์ของทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพัฒนาตอนนี้เนี่ยนะครับที่จะค่อยๆออกมาแล้วก็เราก็เห็นอยู่นะครับก็คือเราอาจจะมี investment นะครับสามารถซื้อหลักทรัพย์หรือซื้อกองทุนผ่าน MyMo ได้นะครับเราอาจจะซื้อประกันอินชัวรันผ่าน MyMo ได้เราอาจจะซื้อสลากตอนนี้เราซื้อสลากผ่าน MyMo ดิจิตอลสลากนะครับเราอาจจะฝากเงินนะครับโดยจริงๆเราก็ไม่มีบุ๊กแล้วนะครับหรือเราอาจจะขอเงินกู้ผ่าน MyMo นะครับหรือปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า GSV Money นะครับซึ่งเปิดตัวไปในงาน Money Expo ที่ผ่านมานะครับครับแล้วก็ในส่วนของความคืบหน้าของดิจิตอลสลากที่บางท่านถามมานะครับว่าเป็นไงบ้างปรากฏว่าสลาก20 บาทของเราก็ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับภายใน10 วันก็มีคนจองไปแล้วประมาณ80,000 รายนะครับใน10 วันเป็นเงินฝากประมาณ 2,500 ล้านนะครับจริงๆ1กองของเราเนี่ยมีเงินฝากประมาณสัก12,000 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยทุกๆงวดหนึ่งกองเนี่ยก็จะภายใน 20-30 วันก็จะจำหน่ายหมดนะครับครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเราสามารถที่จะให้ทางเลือกใหม่ในการออมสำหรับเด็กๆเยาวชนที่มีเงินไม่เยอะนะครับสามารถซื้อสลากผ่านดิจิตอลนะครับครั้งละขั้นต่ำ400 บาทนะครับเดี๋ยวเราพัฒนาให้เหลือ200 บาทนะครับเพราะว่าน้องๆเก็บเงินวันละ20 บาทพอเก็บได้200-400ก็ซื้อสลากออนไลน์ได้นะครับครับแล้วก็ในช่วงต้นปีที่ผมแถลงข่าวไปในเรื่องของการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Music Strategy กับ Sport Strategy เนี่ยผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าเราใช้กลยุทธ์ทางด้าน Music Marketing Sport Marketing แล้วเป็นอย่างไรนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยเรามี2 แบรนด์ดังที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธนาคารออมสินนะครับก็คือ BNK แล้วก็ SB5 นะครับที่หลายๆท่านเนี่ยเคยไปฟังผมแถลงข่าวตอนต้นปีนะครับเราก็เติม GSB NK 48นะครับแล้วก็GSB5 เข้าไปนะครับก็กลายเป็นแบรนด์ของธนาคารออมสินนะครับอันนี้ดูว่าสิ่งที่เราทำประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วมีคนสนใจนะครับแล้วเราจะทำธุรกิจยังไงกับการใช้ดนตรีเป็นการทำธุรกิจนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจ
ในเรื่องของบัตรเดบิตนะครับครับส่วนสปอร์ตนะครับครับตอนนี้เรามี e-sport นะครับมีไทย e-league pro นะครับก็เป็น e-sport ในเรื่องของฟุตบอลนะครับวันก่อนก็ได้ไปแถลงข่าวที่ธนาคารออมสินแล้วนะครับตอนนี้เริ่มแข่งที่ธนาคารออมสินนะครับทุกวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่มีการแข่งทีมไทยพรีเมียร์ลีกไทยพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งก็หลังจากที่แข่งกันแล้วเนี่ยก็จะมาเจอกันที่ e-sport อีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับคราวที่แล้วเนี่ยให้ธนาคารออมสินเตะกับทีมชาติไทยนะครับเราชนะไป 3-1 นะครับให้ดูไม่รู้ในนี้มีใครเห็นเลยไม่ได้มาฉายซ้ำนะครับส่วนบัตรนะครับบัตรอย่างบัตรไทยลีกนะครับเราก็จำหน่ายไปได้ 300,000 บัตรนะครับ 300,000 บัตรเอาง่ายๆบัตรใบละ500ก็ได้มา150 ล้านบาทอันนี้จะถามว่าเราทำสปอร์ตแล้วเราได้อะไรนะครับเราก็จะสามารถอย่างบัตรไทยไฟท์อย่างบัตรจักรยานแล้วก็บัตรประเภทต่างๆที่เราส่งเสริมกีฬานะครับอันนี้ก็จะออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับครับสำหรับตัวใหม่ที่เพิ่งแถลงข่าวไปนะครับสำหรับประสบการณ์ของลูกค้าที่จะใช้ธนาคารออมสินเนี่ยไม่ว่าเขาจะใช้บริการอะไรนะครับเขาก็จะได้รางวัลคือเขาจะได้ the more you use the more you get นะครับคือจะได้ point นะครับถ้าเราพูดง่ายๆเหมือนบัตรเครดิตเนี่ยใครใช้25 บาทก็ได้1 point นะครับแต่ครั้นี้เนี่ยใครใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ point นะครับครั้นี้ point เนี่ยเอาไปแลกอะไรบ้างก็แลกได้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะไปดูหนังฟังเพลงดูกีฬาหรือแลกตั๋วหนังหรือจะแลกสิ่งของนะครับใช้เหมือน point บัตรเครดิตนะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้าของธนาคารออมสินก็ไม่ไปไหนจะใช้แต่ธนาคารออมสินนะครับเพราะว่าไปเบิก ATM ก็ได้ point ไปกู้เงินก็ได้ point ไปฝากเงินก็ได้ point นะครับไปโอนเงินก็ได้ point ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเลือกใช้ธนาคารอื่นนะครับทีนี้เราก็ยังมีการแบ่งกลุ่มเพราะว่าลูกค้าเราจะต้องดูแลเป็นกลุ่มๆถ้าพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆการบินไทยนะครับก็มีบัตรคลาสสิกบัตรเงินบัตรทองบัตรแพลตินัมนะครับเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าพอได้พอยต์ถึงระดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นบัตรโทพาสบัตรซัฟไฟร์บัตรเพร์ลแล้วก็บัตรไดมอนด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรที่ลูกค้าของธนาคารออมสินเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูแลลูกค้าที่มีเงินฝากกับเราเยอะๆเหมือนกับที่แบงก์พาณิชย์เขาดูแลเขาไม่งั้นเขาก็จะไม่ได้ฝากเงินกับเรานะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าธนาคารออมสินเนี่ยมีทั้งคนที่ฝากน้อยที่สุดดันฝากมากที่สุดเลยนะครับบางคนฝากกับผมเนี่ย20,000 ล้านบุคคลธรรมดานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขานะครับมีคนที่ฝากกับธนาคารออมสินเนี่ยที่เกิน50 ล้านมี1,000 กว่าคนนะครับแล้วก็มีคนที่ฝาก10 ล้านขึ้นไปมีประมาณ10,000 กว่าคนรวมแล้ว10,000 กว่าคนเนี่ยมีเงินฝากประมาณ500,000 ล้านก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ40-50 ล้านต่อคน10,000 กว่าคนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราก็จะต้องดูแลเขาเพราะอะไรฮะเราเอาเงินฝากของเขามาแล้วเราก็ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้มีรายได้น้อยดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ดูแลลูกค้าบทบาทของลูกค้าแตกต่างกันนะครับเมื่อกี้เราทำ traditional banking เราทำdigital banking เพราะว่าในการทำธุรกรรมธนาคารในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปคนก็จะใช้สาขาน้อยลงแต่นี้ถามว่าสาขาเราก็จะต้องมีคนเหลือสาขาเราก็ไม่ได้เหลือหรอกครับเพราะเรายังมีภารกิจเพื่อสังคมเราก็จะโอนคนส่วนหนึ่งมาทำงานเพื่อสังคมมากขึ้นนะครับจริงๆเราดูแลทุกลูกค้าทุกกลุ่มตามที่ได้บอกไปนะครับดูแลทั้งมีการออมเศรษฐกิจออมสังคมและออมสิ่งแวดล้อมนะครับไปสร้างบ้านปลาไปดูแลผู้มีรายได้น้อยหลายๆกลุ่มนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นสาขาที่เราจะทำเป็นโซเชียลแบรนด์นะครับเป็นสาขาเพื่อสังคมนะครับบทบาททำอะไรบ้างนะครับเราก็จะเป็น
ศูนย์กลางในการช่วยเหลือแก้ไขหนี้นอกระบบเราก็จะเป็นศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินเราก็จะเป็นศูนย์พัฒนาอาชีพเราอาจจะมีการฝึกอาชีพให้กับลูกค้าที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากนะครับเราจะมีเรื่องของการเป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางในการแสดงเอาสินค้าชุมชนออกมาขายนะครับเป็นศูนย์รักษาพยาบาลเบื้องต้นถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายนะครับอาจจะเป็นแค่ห้องปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็อาจจะมีการให้ความรู้เรื่องของ financial literacy ต่างๆเป็นศูนย์กลางทางการเงินของท้องถิ่นนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คัดมาแล้วประมาณสัก100 สาขาที่จะเป็นโซเชียลบรานด์ที่จะดูแลลูกค้าในกลุ่มที่เป็นลูกค้าฐานรากเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อสังคมผมว่าอาจจะมีแห่งเดียวในโลกก็ได้นะครับที่เราเริ่มดูแลประชาชนมากขึ้นนะครับตัวอย่างของที่เราดูแลเศรษฐกิจฐานรากนะครับก็คือเราพิสูจน์มาแล้วว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถยกระดับเศรษฐกิจฐานรากก็คือ3 สร้างนะครับก็คือสร้างความรู้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างตลาดแล้วก็สร้างรายได้แล้วก็สร้างประวัติทางการเงินนะลูกค้าตอนนี้เรากำลังจะทำอยู่นะครับอย่างเช่นโฮมสเตย์นะครับเราก็ให้ความรู้นะครับให้ความรู้แก่ทางผู้ประกอบการหรือชาวบ้านที่จะทำโฮมสเตย์แล้วก็มีวงเงินกู้ให้ด้วยนะครับแล้วเราตอนนี้ก็กำลังทำตลาดออนไลน์ให้เขาด้วยโดยจับมือกับทาง Airbnb นะครับซึ่งก็เป็นเว็บที่ให้จองเรื่องของโรงแรมแล้วก็โฮมสเตย์ได้นะครับอันนี้ก็จะยกระดับในเรื่องของให้สามารถที่ชาวบ้านสามารถขายบ้านหรือขายโฮมสเตย์ได้ทางออนไลน์นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเก็บเรคคอร์ดได้เพราะว่าในการมีคนมาจองที่พักต่างๆนี่เก็บเรคคอร์ดได้หมดแล้วก็สามารถมาเป็นประวัติในการให้เงินกู้ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะต้องทำแบบครบวงจรนะครับโฮมสเตย์เราก็ทำต่อเนื่องมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับมีการประกวดโฮมสเตย์มีสไตล์มีการคัดเลือกจากโฮมสเตย์ที่ดีเด่นทั่วประเทศมาในปีที่แล้วส่วนในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเอาบ้านมาทำโฮมสเตย์ได้จริงนะครับอาจจะเริ่มต้นในการขออนุญาตเริ่มต้นในการออกแบบแล้วก็เริ่มต้นในหาคนมาสอนในการทำอาหารทำการปูที่นอนนะครับแล้วก็รวมถึงการให้ความรู้ชุมชนทั้งหมดนะครับอันนี้โฮมสเตย์ก็จะเกิดขึ้นอย่างจริงจังในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอีกตัวอย่างหนึ่งของ3 สร้างก็คือธุรกิจที่เราเรียกว่าสตรีทฟู้ดนะครับสตรีทฟู้ดตอนนี้เราก็ทำมาไกลเหมือนกันนะครับจนปัจจุบันนี้สตรีทฟู้ดของเราเนี่ยเราก็กระจายไปทั่วประเทศแล้วก็มีการพัฒนานะครับตอนนี้เราก็มีการทำรายการนะครับของสตรีทฟู้ดนะครับโดยที่เราจะพัฒนาเขาโดยใช้หลัก 4D นะครับคือ D แรกก็คือ D Food ก็คือในการพัฒนาอาหารเนี่ยเราจะมีสถาบันอาหารเนี่ยเข้ามาพัฒนาสูตรอาหารให้มีรสชาติที่ดีแล้วก็ถูกสุขอนามัยนะครับเราก็จะสอนให้เขาดีที่2ก็คือ D Innovation นะครับจริงๆอาหารนี่ก็สามารถมีพัฒนาการได้นะครับอย่างเช่นขายผลไม้ปั่นก็อาจจะทำผลไม้ปั่นแล้วก็มีหลากหลายรสชาตินะครับหรือดีที่3ก็คือดีไซน์บางทีแพคเกจจิ้งเราก็สามารถดีไซน์ได้นะครับส่วนดีที่4คือดีมาร์เก็ตติ้งบางทีสตรีทฟู้ดอาจจะไม่ต้องขายที่ตรงริมถนนที่จุดเดียวอาจจะขายผ่านออนไลน์ได้ดังนั้นก็จะทำแบบครบวงจรนะครับตอนนี้สตรีทฟู้ดก็เรามีรายการสตรีทฟู้ดGSB สตรีทฟู้ดเปลี่ยนชีวิตนะครับอันนี้ก็ออนอยู่ที่ช่อง True นะครับจะเป็นคล้ายๆเรียลลิตี้นะครับก็มีแต่ละภูมิภาคก็ส่งทีมมาแข่งขันกันอยู่นะครับตอนนี้ยังแข่งขันกันอยู่นะครับถ้าใครไม่ได้ดูลองไปดูนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง3 สร้างที่จะต้องทำอย่างจริงจังนะครับอีกตัวหนึ่งที่อยากจะคิดว่าภายในกรกฎาคมนี้นะครับอาจจะชวนไปเปิดบ้านเพื่อไปที่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารออมสินนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่
ที่พหลโยธินเนี่ยนะครับเดี๋ยวศูนย์วิจัยนี้ก็จะเป็นศูนย์ให้ข้อมูลความรู้แล้วก็เผื่อเพื่อนๆนักข่าวก็ไปสามารถที่จะไปเก็บข้อมูลที่นี่ได้เลยนะครับนะฮะครับอันต่อมานะครับก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รางวัลมากมายจากสถาบันต่างๆนะครับซึ่งรางวัลหนึ่งที่อยากจะให้ฟังก็คือรางวัลที่เป็นรางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award เนี่ยปี17เราได้CQC หรือ Thailand Quality Class นะครับส่วนปีที่แล้วเราได้ Thailand Quality Plus นะครับซึ่งมีแค่สององค์กรเท่านั้นเองที่ได้นะครับส่วนปีนี้เราก็จะเอารางวัล Thailand Quality Award ซึ่งเป็นรางวัลระดับโลกเหมือนกันนะครับซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีใครเคยได้เลยนะครับแต่ปีนี้เดี๋ยวเราจะสร้างผลงานเพื่อจะไปชิงรางวัลนี้นะครับส่วนรางวัลอื่นๆก็ต้องขอบคุณนะครับหลายๆสื่อที่ให้รางวัลกับธนาคารออมสินนะครับในช่วง4ปีที่มาเป็นผู้อำนวยการออมสินนะครับก็ได้มาประมาณ44รางวัลนะครับปีหนึ่ง11รางวัลก็เรียกว่าได้ทุกเดือนนะครับรางวัลนะครับตอนนี้ปีนี้ก็ได้มาอีกสัก 5-6 รางวัลแล้วได้ประมาณ50รางวัลแล้ว4 ปีครึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าธนาคารออมสินก็น่าจะมาถูกทางนะครับครับจากนี้ไปนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปแบบไม่หยุดยั้งนะครับมุ่งสู่วิถีออมสินยุคใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยน core value ของธนาคารออมสินเป็นวิถีออมสินหรือ TSB Way นะครับอันนี้เราก็มีสิ่งที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าวิธีการทำงานเปลี่ยนไปนะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยคนของออมสินก็ต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพื่อเข้ากับการบริหารธนาคารซึ่งมี3ธนาคารในธนาคารออมสินนะครับก็คือเป็นโซเชียลแบงกิ้งเป็น traditional banking แล้วก็เป็น digital banking เราจะทำ3แบงค์นี้ให้ดีที่สุดนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จทุกด้านในด้านที่ต้องทำแบบธนาคารพาณิชย์เราก็จะทำได้ดีในด้านของ digital banking เราก็มีความทันสมัยในเรื่องของ social banking ไม่มีใครทำในประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่า core value ของเราเนี่ยย่อมาจาก GSB เนี่ยนะครับก็คือ giving for the greater good นะครับคือเติมเต็มสร้างคุณค่าสังคมไทยอันนี้ก็เป็นเหมือน core value ของ social banking นะครับส่วน S ก็คือ seeking the next possibility นะครับก็คือคิดใหม่ก้าวไกลฝ่ายสร้างสรรค์อันนี้ก็จะเป็น traditional banking ก็คือเรายังต้องคิดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับที่จะให้บริการลูกค้านะครับส่วน B ก็ย่อมาจาก Brave Beyond the Boundary นะครับก็คือมุ่งมั่นสานต่อเหนือขีดจำกัดก็คือจะเป็น Digital Banking ที่ดีที่สุดก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับอันนี้ไส้ในนิดนึงนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับไปเร็วๆนิดนึงเพราะว่าอันนี้ก็คือเติมเต็มสร้างคุณค่าสังคมไทยเนี่ยเราก็จะทำให้คนของออมสินเนี่ยนะครับมีการยืนหยัดคุณธรรมนำความยั่งยืนนะครับมีตั้งนะครับอาสาเติมเต็มสังคมไทยก็คือมีจิตสาธารณะนะครับของพนักงานออมสินก็จะดูแลสังคมนะครับส่วนในมุมของ traditional banking ก็คือคิดใหม่ก้าวไกลฝ่ายสร้างสรรค์เนี่ยก็จะคิดใหม่ทำใหม่ก้าวไกลกว่าเดิมนะครับมีพลังใจมีไฟขับเคลื่อนในสิ่งใหม่ๆนะครับมีการเรียนมีการลองมีการรับคมก็คือมีการเรียนรู้อย่างคนของเราก็จะมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งครับครับขอบคุณมากครับ